นักบินอวกาศอเมริกาซ้อนท้ายยานรัสเซียกลับโลกวันที่ 23 กันยายน 2567 สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าองค์การอวกาศรัสเซียหรือ Roscosmos เผยว่ายานอวกาศโซยุสได้ออกเดินทางจากสถานีอวกาศนานาชาติ ISS แล้วโดยมีนักบินอวกาศ 3 รายเป็นชาวรัสเซีย 2 รายคือนิโคไลชัพและโอเล็กโคโนเนโกครบวาระการทำงานในอวกาศรอบนี้ร่วมกันทำสถิติผู้ที่อยู่ในสถานีอวกาศนานาชาตินานที่สุดเป็นเวลารวมถึง 374 วันหรือกว่า 1 ปี โดยนักบินโคโนเนโกทำสถิติเป็นนักบินที่ใช้ชีวิตในอวกาศนานที่สุดของโลกรวมสะสม 1,111 วันคนที่ 3 คือเทรซี่ ไดสันนักบินอวกาศอเมริกาองค์การนาซาสหรัฐขอพ่วงซ้อนท้ายกลับโลกมาด้วยยานอวกาศโซยุสรัสเซียพร้อมนักบินทั้งหมดนี้ลงจอดในทุ่งหญ้าสเต็ปของคาซัคสถานเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้พานักบินอวกาศสหรัฐ 2 รายที่ตกค้างในอวกาศนาน 3 เดือนกลับโลกมาด้วยเพราะที่นั่งเต็มเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2567 รัสเซียเพิ่งส่งยานอวกาศโซยุสจากฐานปล่อยยานอวกาศในคาซัคสถานขึ้นสู่สถานีอวกาศนานาชาติ ISS คราวนั้นก็มีนักบินชาวอเมริกัน 1 คนคือดอนเพทิตขององค์การนาซาขอพ่วงซ้อนท้ายขึ้นไปด้วยเพราะนาซาไม่มียานอวกาศเป็นขององค์กรตนเองมานานหลาย10 ปีแล้วต้องจ้างคนอื่นลูกเดียวยานโซยุสประกอบด้วย 3 ส่วนคือ 1. โมดูลวงโคจรทรงกลมเป็นที่พักให้กับนักบินขณะทำภารกิจ 2. โมดูลกลับคืนมีหน้าที่พานักบินกลับสู่โลกและ 3. โมดูลบริการมีเครื่องมือเครื่องยนต์หลักเชื้อเพลิงและอุปกรณ์ต่างๆถ้ารัสเซียถอนตัวและทิ้งสถานีอวกาศนานาชาตินำโมดูลนี้ออกมาทั้งสถานีอวกาศและนักบินทุกคนยกเว้นชาวรัสเซียจะตกลงสู่พื้นโลกทันทีโดยไร้ยานฉุกเฉินใดๆโซยุสสามารถบรรทุกนักบินได้ครั้งละ 3 คนระบบช่วยชีวิตในยานสามารถผลิตก๊าซออกซิเจนใหม่ได้เองและมีระบบดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากลมหายใจออกของนักบินได้รับการยอมรับว่าเป็นยานพาหนะสำหรับมนุษย์สู่อวกาศที่ปลอดภัยและคุ้มค่ามากที่สุดในโลกมีประวัติการใช้ที่ยาวนานอย่างไม่มีใครเทียบได้จนถึงปัจจุบันโซยุสอย่างน้อย1 ลำจอดเทียบท่าสแตนบายกับสถานีอวกาศนานาชาติตลอดเวลาเพื่อให้นักบินรัสเซีย 3 คนใช้หลบหนีในกรณีฉุกเฉินแต่นาซาไม่มียานฉุกเฉินแบบนี้เมื่อเกิดเหตุติดขัดจึงส่งผลให้นักบินอเมริกัน 2 รายยังกลับโลกไม่ได้ก่อนปี 2563 ยานโซยุสเป็นวิธีเดียวของโลกในการส่งนักบินไปหรือกลับจากสถานีอวกาศนานาชาติเป็นที่พึ่งพาเดียวของสหรัฐที่ส่งนักบินของตนออกไปนอกโลกได้หลังจากนั้นเพิ่งมีบริษัทเอกชน SpaceX มาช่วยแบ่งเบาปี 2565 สหรัฐและสหภาพยุโรปประกาศยกเลิกความร่วมมือด้านอวกาศกับรัสเซียแต่แล้วก็ไปไม่รอดต่อมามิถุนายน 2567 บริษัท SpaceX ผู้รับเหมางานนาซาเพื่อพามนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์แต่จรวดซูเปอร์เฮฟวี่ของยานสตาร์ชิพทดสอบครั้งที่ 4 ขึ้นสู่อวกาศได้แต่ขากลับลงมาตกทะเลในอ่าวเม็กซิโกล่าสุดได้กู้ซากจรวดขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วแต่ที่ทำให้บริษัท SpaceX ต้องหงุดหงิดหัวร้อนคือจะทดสอบยานสตาร์ชิพครั้งที่ 5เพราะตัวจรวดและยานอวกาศพร้อมขึ้นบินแล้วที่ฐานชายฝั่งรัฐเท็กซัสแต่ถูกมือมืดดึงเรื่องถ่วงรั้งการอนุมัติจากหน่วยงานราชการคาดว่ามีปัญหาขบเหลี่ยมกันนั่นเองโปรดกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไปและกดไลค์กดแชร์ไว้ดูภายหลัง